ส่งง่ายครับ2 ตอนกระดิ่งเดิมพร้อมเล่นสปีด40 แอมป์ครับมาดูกันครับปลายทางเพชรบุรีก็ยืดฐานใช่ไหมวะสะพานพังครับ จบสะพานพังนี่ถ่ายอยู่นะโอ้โหแรงไหมเฟเดนเรียบร้อยครับ